โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆภิปุญญยามะอิเมโยนิสักการะโยนิยะถาระหังอาโรปิเตโยนิธัมมิปุญญามะสาธุโนพันเตปารินิพุตโตปิสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปารินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาปัญหาการะโพเตปฏิปันนะโตอิเมสักการะโยทุกขตาปัญหาการะโพเตปฏิปันนะพระ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคะนามาการังอโรมาเตนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเตโยสุตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปั
ชยามิตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิอันธรรมยังธัมมาภิกขุติงคารมาเสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอัตตานิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตังโอวินโยหิอามังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิอันธรรมยังสังฆาภิกขุติงคารมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังกัตตาริปุริสยุปานิอัตถปุริสโภคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอันนิการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะตามหังอภิปูชยามิตามหังศิรส